สวัสดีค่ะทุกคน ฉันจิราภา อายุ 64 ปี อดีตนักบัญชีที่เคยใช้ชีวิตอยู่กับตัวเลขและสมุดบัญชีมาเกือบทั้งชีวิต ฉันเคยคิดว่าวัยเกษียณคือการนั่งจิบชา ดูทีวี หรือแค่รดน้ำต้นไม้ไปวันๆ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ วันนี้ฉันจะเล่าให้ฟังว่า ชีวิตฉันเปลี่ยนไปยังไง จากป้าธรรมดาที่คิดว่าไม่มีอะไรให้ตื่นเต้น กลายเป็นป้าที่ตื่นเช้ามาด้วยไฟในใจ อยากทำอะไรใหม่ๆทุกวัน เรื่องทั้งหมดเริ่มจากคลิป YouTube สุดปังที่ฉันดูโดยบังเอิญ ขอบคุณเจ้าของคลิปมากๆค่ะที่จุดประกายให้ฉันรู้ว่าวัยเกษียณไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นหน้าใหม่ของชีวิตที่เราสามารถเขียนเองได้ ลองนึกภาพตามฉันนะคะ คุณตื่นเช้ามาด้วยความรู้สึกว่าวันนี้ฉันจะทำอะไรที่ทำให้ใจเต้นแรง คุณเคยมีโมเมนต์แบบนั้นไหม หรือบางทีคุณอาจคิดว่าอายุขนาดนี้แล้วจะไปฝันใหญ่ทำไม ฉันเคยคิดแบบนั้นเหมือนกัน แต่5 จิตวิทยาที่ฉันจะแชร์ในคลิปนี้ทำให้ฉันรู้ว่าไม่มีคำว่าสายเกินไปตราบใดที่ใจเรายังอยากเติบโต ฉันอยากให้ทุกคนที่ฟังอยู่โดยเฉพาะเพื่อนวัยเกษียณอย่างเรารู้สึกถึงพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวเอง พลังที่บอกว่าคุณยังทำอะไรได้อีกเยอะและชีวิตนี้ยังมีอะไรรอคุณอยู่ ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณเริ่มรู้สึกคันไม้คันมืออยากลองอะไรใหม่ๆช่วยสนับสนุนฉันผ่านลิงก์ Buy Me a Coffee ได้เลยค่ะลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิปทุกการสนับสนุนเหมือนเติมพลังให้ฉันแชร์เรื่องราวดีๆแบบนี้ต่อไปวันนี้เราจะไปรู้จัก5 จิตวิทยาที่เปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นคนที่โลกต้องหันมองคุณพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วอย่ากระพริบตานะคะเพราะทุกวินาทีจะเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณฉันอยากชวนคุณลองหยุดคิดสักนิดชีวิตตอนนี้ของคุณเป็นยังไงคุณอยากเปลี่ยนอะไรบ้างไม่ต้องคิดนานแค่ลองนึกถึงสิ่งเล็กๆที่เคยทำให้คุณยิ้มหรือความฝันที่เคยเก็บไว้ในลิ้นชักคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะว่าคุณดูคลิปนี้จากที่ไหนและอะไรที่อยากลองทำใหม่ในวัยนี้อาจจะเป็นการปลูกผักทำอาหารหรือแม้แต่เขียนเรื่องราวชีวิตฉันรออ่านอยู่นะเอาล่ะมาดูกันว่าจิตวิทยาข้อแรกที่จะจุดไฟในใจคุณคืออะไรอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านเพราะนี่อาจเป็นก้าวแรกที่นำคุณไปสู่ชีวิตใหม่ที่คุณไม่เคยคิดว่าจะเป็นไปได้จิตวิทยาที่1ความหมกมุ่นไฟที่จุดชีวิตทุกคนค่ะฉันอยากเริ่มด้วยคำถามคุณเคยมีอะไรที่ทำให้ลืมเวลาไหมสิ่งที่ทำแล้วใจเต้นแรงจนนอนไม่หลับฉันเคยคิดว่าวัย64 ปีไม่มีอะไรให้ตื่นเต้นแบบนั้นจนกระทั่งฉันเจอสิ่งนี้ทุกคนเคยได้ยินคำว่าอย่าหมกมุ่นมากเดี๋ยวเสียสติใช่ไหมฉันได้ยินคำนี้มาตั้งแต่สมัยยังเป็นนักบัญชีเพื่อนฝูงบอกว่าการหมกมุ่นกับอะไรสักอย่างมันไม่ดีชีวิตต้องสมดุลต้องพอดีแต่รู้ไหมคะวันที่ฉันโยนคำว่าพอดีทิ้งไปชีวิตฉันเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือฉันค้นพบว่าความหมกมุ่นนี่แหละคือไฟที่จุดชีวิตให้ลุกโชนและมันคือจิตวิทยาข้อแรกที่ทำให้คนธรรมดากลายเป็นคนที่โลกต้องจดจำย้อนไปเมื่อ2 ปีก่อนฉันเริ่มสนใจการทำสมุดบัญชีแฮนด์เมดฟังดูธรรมดาใช่ไหมคะแต่สำหรับฉันมันเหมือนการค้นพบขุมทรัพย์ฉันเริ่มจากสมุดเล่มเล็กๆที่เย็บเองซื้อกระดาษสีมาลองออกแบบปกฉันหมกมุ่นกับมันมากค้นหาวิธีทำปกหนังดูคลิปสอนใน YouTube จนดึกดื่นเพื่อนบ้านแถวนี้ถึงกับหัวเราะบอกว่าป้าจิราภาวัยนี้จะทำสมุดไปทำไมไปรดน้ำต้นไม้ดีกว่า
ฉันฟังแล้วก็แอบสะอึกแต่แทนที่จะหยุดฉันบอกตัวเองว่านี่คือสิ่งที่ทำให้ฉันมีความสุขและฉันจะทุ่มสุดใจกับมันผลลัพธ์คืออะไรรู้ไหมคะสมุดแฮนด์เมดของฉันเริ่มมีคนถามซื้อจากเพื่อนบ้านกลายเป็นร้านกาแฟแถวนี้สั่งไปวางขายตอนนี้ฉันมีร้านค้าออนไลน์เล็กๆที่ส่งสมุดไปทั่วประเทศรายได้จากสมุดเล่มเล็กๆที่ทุกคนเคยมองว่าไร้สาระกลายเป็นสิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกว่าชีวิตวัยเกษียณของฉันมีค่าและทั้งหมดนี้เริ่มจากความหมกมุ่นความหลงใหลที่ฉันยอมให้มันพาไปโดยไม่กลัวว่าใครจะว่าบ้าลองนึกถึงคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกสิคะอย่างอีลอน มัสก์เขาหมกมุ่นกับความคิดที่จะพามนุษย์ไปดาวอังคารโลกเรียกเขาว่าบ้าแต่เขากลับสร้างเทสลาและ SpaceX ที่เปลี่ยนโฉมโลกหรือสตีฟ จ็อบส์ที่คลั่งไคล้การออกแบบเทคโนโลยีจนสร้าง Apple ที่ปฏิวัติชีวิตเราความหมกมุ่นของพวกเขาไม่ใช่แค่การทำงานหนักแต่เป็นการทุ่มทั้งหัวใจให้กับสิ่งที่เชื่อผลลัพธ์คือความสำเร็จที่คนธรรมดาอย่างเราแทบไม่กล้าฝันสำหรับเราในวัยเกษียณความหมกมุ่นอาจไม่ต้องยิ่งใหญ่ขนาดนั้นแต่มันต้องเป็นสิ่งที่ทำให้ใจคุณเต้นแรงอาจเป็นการทำอาหารสูตรใหม่ปลูกผักสวนครัวหรือแม้แต่เขียนเรื่องราวชีวิตฉันอยากให้คุณลองถามตัวเองวันนี้มีอะไรที่ทำให้คุณอยากตื่นเช้ามาทำต่อไหมถ้ายังไม่มีอย่ากลัวค่ะลองเริ่มจากสิ่งเล็กๆที่คุณชอบอาจเป็นงานฝีมืองานสวนหรืออะไรที่เคยคิดว่าถ้ามีเวลาจะลองทำคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะว่ามีอะไรที่คุณอยากหมกมุ่นบ้างฉันอยากเป็นกำลังใจให้ถ้าคุณรู้สึกว่าเรื่องราวของฉันจุดประกายอะไรในใจช่วยสนับสนุนผ่านลิงก์ Buy Me a Coffee ได้เลยค่ะลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิปมันจะช่วยให้ฉันแชร์แรงบันดาลใจแบบนี้ต่อไปความหมกมุ่นไม่ใช่เรื่องน่ากลัวแต่เป็นพลังที่ทำให้เราแตกต่างฉันเคยเป็นแค่ป้าจิรภาที่นับตัวเลขแต่ตอนนี้ฉันเป็นป้าที่มีสมุดแฮนด์เมดเป็นของตัวเองคุณละอยากเป็นอะไรในวัยเกษียณนี้ลองแชร์ในคอมเมนต์สิคะว่าคุณจะเริ่มหมกมุ่นกับอะไรแล้วเรามาลุยไปด้วยกันสิ่งสำคัญคืออย่าปล่อยให้คำว่าวัยนี้หรือสายเกินไปมาหยุดคุณโลกอาจบอกให้เราเป็นคนธรรมดาแต่ความหมกมุ่นจะบอกว่าคุณเกิดมาเพื่อทำอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นฉันอยากให้ทุกคนลองฟังเสียงในใจเสียงที่บอกว่าคุณยังมีอะไรให้ค้นพบลองนึกถึงสิ่งที่คุณเคยฝันไว้แล้วบอกตัวเองว่าฉันจะทุ่มให้มันสุดใจคุณพร้อมหรือยังที่จะจุดไฟในชีวิตด้วยความหมกมุ่นถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมแชร์เป้าหมายของคุณในคอมเมนต์นะคะเพราะก้าวแรกของความสำเร็จเริ่มจากวันที่คุณกล้าทุ่มสุดตัวจิตวิทยาที่ 2 คิดลบเชิงสร้างสรรค์ปัญหาคือโอกาสทองทุกคนค่ะมาถึงจิตวิทยาข้อที่ 2กันแล้วคุณเคยกลัวการคิดลบไหมฉันเคยคิดว่ามันจะทำให้ชีวิตแย่ลงจนวันที่ฉันใช้ความคิดลบเปลี่ยนปัญหาให้กลายเป็นเงินชีวิตฉันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปฉันเคยเชื่อว่าการคิดลบเป็นสิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงถ้าคิดอะไรแย่ๆเดี๋ยวชีวิตจะพังแต่รู้ไหมคะวันที่ฉันเปลี่ยนวิธีคิดลบให้เป็นพลังสร้างสรรค์ฉันค้นพบว่าปัญหาที่ทุกคนบ่นนี่แหละคือโอกาสทองที่รอให้เราเก็บเกี่ยวฟังดูเหมือนเวทมนต์ใช่ไหมแต่เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังว่าจิตวิทยานี้เปลี่ยนชีวิตป้าจิราภาและอาจเปลี่ยนชีวิตคุณได้เหมือนกันย้อนไปสักปีกว่าๆฉันเริ่มสังเกตว่าเพื่อนวัยเกษียณรอบตัวบ่นกันเยอะ
โดยเฉพาะเรื่องเงินบางคนบอกว่าเกษียณแล้วไม่รู้จะจัดการเงินยังไงบางคนบ่นว่าเงินบำนาญไม่พอใช้กลัวอนาคตลำบากฉันในฐานะอดีตนักบัญชีก็เริ่มคิดลบสุดขั้วเลยค่ะถ้าไม่มีใครช่วยสอนเพื่อนๆเรื่องการเงินพวกเขาจะลำบากแค่ไหนครอบครัวจะเดือดร้อนหรือเปล่าแทนที่จะปล่อยให้ความคิดลบจมฉันลงฉันตัดสินใจใช้มันเป็นเชื้อเพลิงฉันคิดว่าถ้าฉันสอนเพื่อนๆวางแผนการเงินได้ล่ะจะเกิดอะไรขึ้นจากความคิดนั้นฉันเริ่มจัดคลับการเงินวัยเกษียณครั้งแรกแค่ชวนเพื่อนสนิท 5-6 คนมานั่งคุยที่บ้านสอนวิธีทำบัญชีรายรับรายจ่ายง่ายๆและวางแผนเงินออมฉันไม่ได้เก่งอะไรมากแค่เอาประสบการณ์สมัยเป็นนักบัญชีมาปัดฝุ่นผลคือเพื่อนๆตื่นเต้นมากบอกว่าป้าถ้ามีคนสอนแบบนี้ตั้งนานชีวิตคงสบายกว่านี้จาก6 คนคลับของฉันโตเป็น40 คนในเวลาไม่ถึงปีตอนนี้ฉันเริ่มทำคอร์สสอนออนไลน์และมีรายได้จากสิ่งที่เริ่มจากแค่ความคิดลบๆถ้าคุณรู้สึกว่าเรื่องนี้จุดประกายอะไรในใจช่วยสนับสนุนผ่านลิงก์ Buy Me a Coffee ได้เลยค่ะลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิปมันจะช่วยให้ฉันแชร์ไอเดียแบบนี้ต่อไปลองนึกถึงคนที่เปลี่ยนโลกอย่างเจฟ เบซอสสิคะเขาคิดลบว่าร้านค้าทั่วไปเสียเวลาเดินทางลำบากเลยสร้างอเมซอนที่ทำให้เราซื้อของได้จากโซฟาที่บ้านหรือแจ็คมาที่เห็นปัญหาว่าคนตัวเล็กเข้าถึงตลาดยากเลยสร้างอาลีบาบาที่เปลี่ยนชีวิตคนนับล้านการคิดลบของพวกเขาไม่ใช่การบ่นแต่เป็นการมองเห็นโอกาสในสิ่งที่คนอื่นมองข้ามคุณล่ะคะเคยได้ยินอะไรที่คนรอบตัวบ่นบ่อยๆไหมอาจเป็นเรื่องเล็กๆอย่างแถวนี้ไม่มีร้านอาหารเพื่อสุขภาพหรือไม่มีที่ให้วัยเกษียณมาเจอกันลองคิดลบแบบสร้างสรรค์ดูสิถ้าไม่มีสิ่งนั้นแล้วคุณสร้างมันขึ้นมาได้ล่ะจะเกิดอะไรขึ้นฉันอยากชวนคุณลองมองรอบตัวปัญหาที่ทุกคนบ่นคือโอกาสที่รอคุณอยู่คอมเมนต์บอกหน่อยนะคะว่ามีปัญหาอะไรในชุมชนที่คุณอยากเปลี่ยนอาจเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรที่ยิ่งใหญ่ก็ได้ฉันอยากเล่าต่อว่าการคิดลบเชิงสร้างสรรค์ไม่ใช่แค่เรื่องเงินนะคะวันหนึ่งฉันได้ยินเพื่อนบ่นว่าวัยเกษียณรู้สึกเหงาไม่มีอะไรทำฉันคิดลบอีกแล้วถ้าปล่อยให้เพื่อนเหงาเดี๋ยวจะป่วยทั้งกายทั้งใจฉันเลยลองชวนเพื่อนๆในคลับการเงินมาทำกิจกรรมเพิ่มอย่างการทำสมุดแฮนด์เมดด้วยกันผลคือทุกคนสนุกได้เพื่อนใหม่และบางคนถึงกับเริ่มขายสมุดเหมือนฉันการคิดลบครั้งนั้นไม่ใช่แค่แก้ปัญหาแต่สร้างความสุขให้ชุมชนของเราจิตวิทยานี้สอนฉันว่าอย่ากลัวการคิดลบแต่ให้ใช้มันเป็นเข็มทิศมันจะพาคุณไปเจอโอกาสที่คนอื่นมองไม่เห็นคุณไม่ต้องเก่งไม่ต้องมีเงินเยอะแค่เริ่มจากสิ่งที่คุณรู้และปัญหาที่คุณเห็นอย่างฉันที่เริ่มจากความรู้เรื่องบัญชีและปัญหาการเงินของเพื่อนๆคุณล่ะมีความรู้หรือประสบการณ์อะไรที่เอามาแก้ปัญหาได้บ้างลองแชร์ในคอมเมนต์สิคะฉันอยากช่วยคิดไอเดียไปด้วยกันก่อนจะไปจิตวิทยาข้อต่อไปฉันอยากให้คุณลองทำอะไรสักอย่างวันนี้ลองนั่งจดปัญหาที่ได้ยินคนรอบตัวบ่นไม่ต้องเยอะแค่ 3-5 ข้อแล้วถามตัวเองว่าถ้าฉันแก้ปัญหานี้ได้มันจะเปลี่ยนอะไรบ้างการคิดลบเชิงสร้างสรรค์คือการมองเห็นแสงสว่างในความมืดและวัยเกษียณอย่างเรามีเวลาและประสบการณ์มากพอที่จะทำมันให้เกิดขึ้น
คุณพร้อมหรือยังที่จะเปลี่ยนปัญหาให้เป็นโอกาสคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะว่าปัญหาไหนที่คุณอยากลองแก้แล้วเรามาลุยไปด้วยกันจิตวิทยาที่ 3 ความไม่สมบูรณ์แบบปล่อยของก่อนดีกว่าไม่มีเลยทุกคนค่ะมาถึงจิตวิทยาข้อที่ 3กันแล้วคุณเคยเลื่อนสิ่งที่อยากทำออกไปเพราะกลัวมันจะไม่สมบูรณ์แบบไหมฉันเคยติดกับดักนี้จนวันที่ฉันกล้าปล่อยของทั้งที่ไม่พร้อมชีวิตฉันเปลี่ยนไปตลอดกาลสมัยเป็นนักบัญชีฉันจะไม่ยอมส่งงานถ้าตัวเลขไม่แปะหรือตารางไม่สวยแต่ในวัยเกษียณฉันค้นพบว่าความไม่สมบูรณ์แบบนี้แหละคือกุญแจที่ปลดล็อกโอกาสและมันคือจิตวิทยาที่ทำให้เราเริ่มต้นได้แม้ทุกอย่างจะยังไม่พร้อมย้อนไปตอนที่ฉันเริ่มทำสมุดบัญชีแฮนด์เมดฉันตื่นเต้นมากแต่ก็กลัวสุดๆกลัวว่าดีไซน์จะไม่สวยกลัวคนซื้อแล้วบอกว่าอะไรกันงานป้าเหรอฉันใช้เวลาหลายสัปดาห์ขัดเกลาปกสมุดเล่มแรกลองผิดลองถูกจนเริ่มท้อเพื่อนสนิทคนหนึ่งเห็นฉันเครียดเลยพูดว่าป้าจิราภาปล่อยไปเลยทำไมต้องรอให้สมบูรณ์แบบคำพูดนั้นเหมือนตบหน้าให้ตื่นฉันเลยตัดสินใจทำสมุดชุดแรกออกมาแค่10 เล่มปกไม่เนียบสีไม่แปะแถมเย็บตะเข็บหลวมๆด้วยฉันเอาไปให้เพื่อนบ้านดูใจเต้นแรงเลยค่ะคิดว่าเขาจะวิจารณ์ยับแต่สิ่งที่ได้ยินคือน่ารักดีนะป้าดูมีสไตล์แบบบ้านๆมีคนซื้อไป3 เล่มทันทีและบอกว่าถ้ามีสีอื่นจะซื้ออีกฉันแทบไม่เชื่อหูตัวเองจาก10 เล่มนั้นฉันเริ่มได้คำติชมเอามาปรับปรุงทำปกให้แข็งแรงขึ้นใส่ลายผ้าที่สวยกว่าตอนนี้สมุดแฮนด์เมดของฉันขายดีจนต้องจ้างหลานช่วยแพ็คของถ้าฉันรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบวันนั้นฉันคงไม่มีร้านค้าออนไลน์และคงไม่มีโอกาสได้ยินลูกค้าบอกว่าสมุดป้าทำให้ฉันอยากจดบันทึกทุกวันถ้าคุณรู้สึกว่าเรื่องนี้จุดไฟในใจช่วยสนับสนุนผ่านลิงก์ Buy Me a Coffee ได้เลยนะคะลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิปมันจะช่วยให้ฉันแชร์แรงบันดาลใจต่อไปลองนึกถึงคนที่เปลี่ยนโลกอย่างมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กสิคะเขาเริ่ม Facebook จากเวอร์ชั่นที่เรียบง่ายสุดๆแค่หน้าเว็บธรรมดาให้เพื่อนนักศึกษาแชร์รูปแต่เขาไม่รอให้มันสมบูรณ์แบบเขาปล่อยมันออกไปแล้วค่อยปรับจากสิ่งที่ผู้ใช้บอกหรือ J.K. Rowling ที่เขียนแฮร์รี่พอตเตอร์เล่มแรกในร้านกาแฟโดยไม่รู้ว่ามันจะดังเธอแค่เริ่มเขียนแม้จะไม่มั่นใจว่างานจะดีพอความไม่สมบูรณ์แบบของพวกเขาคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่สำหรับเราในวัยเกษียณความไม่สมบูรณ์แบบอาจเป็นการเริ่มต้นเล็กๆอย่างลองทำอาหารสูตรใหม่แม้ว่ารสชาติอาจจะยังไม่แป๊ะลองปลูกต้นไม้แม้ว่าจะไม่รู้ว่ามันจะรอดไหมหรือลองเขียนเรื่องราวชีวิตแม้ว่าจะกลัวว่าไม่มีใครอยากอ่านฉันอยากชวนคุณลองถามตัวเองมีอะไรที่คุณอยากทำแต่เลื่อนไปเพราะกลัวมันไม่ดีพอคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะว่าสิ่งนั้นคืออะไรอาจเป็นงานฝีมืองานศิลปะหรืออะไรที่คุณเคยคิดว่าถ้าทำได้ดีกว่านี้ค่อยทำฉันอยากเป็นกำลังใจให้คุณเริ่มจิตวิทยานี้สอนฉันว่าการรอให้พร้อมคือการเสียเวลาชีวิตวัยเกษียณของเรามีค่าเกินกว่าจะรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบฉันเคยเสียเวลาหลายเดือนกังวลว่าสมุดของฉันจะไม่สวยแต่พอปล่อยมันออกไปฉันได้ทั้งรายได้และความมั่นใจคุณล่ะเคยมีอะไรที่อยากทำแต่กลัวไม่ดีพอไหมลองแชร์ในคอมเมนต์สิคะ
ฉันอยากรู้ว่าเราจะช่วยกันปลดล็อกความกลัวนี้ได้ยังไงก่อนจะไปจิตวิทยาข้อต่อไป ฉันอยากให้คุณลองทำอะไรสักอย่างวันนี้ ลองหยิบสิ่งที่คุณอยากทำ แต่กลัวว่ามันจะไม่สมบูรณ์แบบ แล้วเริ่มทำเลย แม้จะเป็นแค่ก้าวเล็กๆ อย่างลองวาดรูปศักยภาพ ลองทำขนมสักชิ้น หรือลองเขียนอะไรสักหน้ากระดาษ คุณไม่ต้องเก่งตั้งแต่แรก แต่คุณต้องเริ่มเพื่อจะเก่ง การปล่อยของก่อน แม้จะไม่สมบูรณ์แบบ คือการให้โอกาสตัวเองได้เติบโต คุณพร้อมหรือยังที่จะปล่อยของ ลองแชร์ในคอมเมนต์นะคะ ว่าคุณจะเริ่มทำอะไร แล้วเรามาลุยไปด้วยกัน จิตวิทยาที่ 4 ตัดสินใจใน 5 วินาทีจุดเปลี่ยนชีวิต ทุกคนค่ะ มาถึงจิตวิทยาข้อที่ 4 กันแล้ว คุณเคยลังเลจนพลาดโอกาสดีๆไปไหม ฉันเคยเสียเวลาหลายปีเพราะความลังเล จนวันที่ฉันค้นพบกฎ 5 วินาที ชีวิตฉันเปลี่ยนไปตลอดกาล ทุกคนเคยมีโมเมนต์ที่อยากทำอะไรสักอย่าง แต่สมองผุดข้ออ้างขึ้นมาเต็มไปหมด เช่น เดี๋ยวก่อน ยังไม่พร้อม หรือถ้าทำแล้วล้มเหลวล่ะ ฉันเองก็เคยเป็นแบบนั้น สมัยเป็นนักบัญชี ฉันจะคิดแล้วคิดอีกก่อนตัดสินใจอะไรสำคัญ จนบางครั้งโอกาสหลุดมือไป แต่ในวัยเกษียณ ฉันค้นพบจิตวิทยาที่เรียกว่า กฎ 5 วินาที และมันคือกุญแจที่ทำให้ฉันกล้าลงมือทำในสิ่งที่เคยกลัว กฎ 5 วินาทีนี้คิดค้นโดยเมล รอบบิน เธอบอกว่า ถ้าคุณมีอะไรที่อยากทำ แต่เริ่มลังเล สมองจะหาข้ออ้างภายใน 5 วินาทีเพื่อให้คุณหยุด แต่ถ้าคุณนับถอยหลัง 5 4 3 2 1 แล้วลงมือทันที คุณจะก้าวข้ามความกลัวได้ ฟังดูง่ายใช่ไหมคะ แต่ฉันจะเล่าให้ฟังว่า กฎนี้เปลี่ยนชีวิตป้าจิราภายังไง ย้อนไปเมื่อปีที่แล้ว ฉันเห็นโฆษณาคอร์สสอนการตลาดออนไลน์ใน YouTube ใจฉันบอกว่า นี่แหละโอกาส ถ้าเรียนแล้ว ฉันจะขายสมุดแฮนด์เมดได้ทั่วประเทศ แต่สมองก็เริ่มทำงานทันที บอกว่า ป้า 64 ปีแล้ว จะไปเรียนอะไรออนไลน์ สมองคงตามไม่ทัน หรือ ถ้าเรียนแล้วทำไม่ได้ล่ะ เงินจะเสียเปล่า ฉันเกือบจะปิดโฆษณาทิ้ง แต่แล้วฉันนึกถึงกฎ 5 วินาทีที่เคยได้ยิน ฉันนับในใจ 5 4 3 2 1 แล้วกดสมัครคอร์สทันที มือสั่นเลยค่ะ แต่รู้ไหม ผลคืออะไร ตอนนี้ร้านค้าออนไลน์ของฉันส่งสมุดแฮนด์เมดไปทั่วไทย และมีลูกค้าบอกว่า สมุดป้าสวยจนต้องสั่งเพิ่ม ถ้าวันนั้นฉันลังเลเกิน 5 วินาที ฉันคงยังนั่งเสียดายโอกาสอยู่ ถ้าคุณรู้สึกว่าเรื่องนี้จุดประกายอะไรในใจ ช่วยสนับสนุนผ่านลิงก์ Buy Me a Coffee ได้เลยนะคะ ลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิป มันจะช่วยให้ฉันแชร์แรงบันดาลใจต่อไป ลองนึกถึงคนที่เปลี่ยนโลกอย่างอีลอน มัสก์สิคะ เขาน่าจะนับ 5 4 3 2 1 ในใจก่อนตัดสินใจสร้าง เทสลา ทั้งที่ทุกคนบอกว่าเป็นไปไม่ได้ หรือโอปราห์ วินฟรี ที่ตัดสินใจเริ่มรายการทอล์กโชว์ของตัวเอง แม้ว่าจะไม่มีใครเชื่อว่าเธอจะดัง ความกล้าตัดสินใจในวินาทีสั้นๆของพวกเขา คือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ สำหรับเราในวัยเกษียณ กฎ 5 วินาทีอาจใช้กับเรื่องง่ายๆ อย่างลองสมัครคอร์สใหม่ แม้ว่าจะกลัวเรียนไม่ไหว ลองเริ่มงานอดิเรกใหม่ แม้ว่าจะกลัวทำไม่ดี หรือลองคุยกับคนแปลกหน้าเพื่อหาเพื่อนใหม่ แม้ว่าจะกลัวเขาจะไม่สนใจ
ฉันอยากชวนคุณลองนึกถึงอะไรที่คุณอยากทำแต่ลังเลอยู่คอมเมนต์บอกหน่อยนะคะว่าสิ่งนั้นคืออะไรอาจเป็นการลองทำอาหารสูตรใหม่ลองปลูกต้นไม้หรือลองเขียนอะไรสักอย่างฉันอยากเป็นกำลังใจให้คุณลุยจิตวิทยานี้สอนฉันว่าชีวิตไม่ได้เปลี่ยนเพราะเราคิดนานแต่เปลี่ยนเพราะเรากล้าลงมือฉันเคยเสียเวลาหลายปีลังเลเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่หลังจากใช้กฎ5 วินาทีฉันรู้สึกเหมือนได้คืนความมั่นใจคุณเคยมีอะไรที่อยากทำแต่ลังเลจนไม่ได้ทำไหมลองแชร์ในคอมเมนต์สิคะฉันอยากรู้ว่าเราจะช่วยกันก้าวข้ามความลังเลนี้ได้ยังไงก่อนจะไปจิตวิทยาข้อต่อไปฉันอยากให้คุณลองใช้กฎ5 วินาทีวันนี้ลองนึกถึงสิ่งที่คุณอยากทำแต่สมองบอกว่าเดี๋ยวก่อนแล้วนับ5 4 3 2 1และลงมือเลยอาจเป็นการโทรหาเพื่อนเก่าลองสมัครคอร์สออนไลน์หรือลองเริ่มงานอดิเรกที่คุณเลื่อนมานานคุณไม่ต้องมั่นใจ100%แค่ต้องเริ่มภายใน5 วินาทีคุณพร้อมหรือยังที่จะเปลี่ยนชีวิตด้วยการนับถอยหลังลองแชร์ในคอมเมนต์นะคะว่าคุณจะใช้กฎ5 วินาทีทำอะไรแล้วเรามาลุยไปด้วยกันจิตวิทยาที่5ไม่แคร์เสียงภายนอกฟังใจตัวเองทุกคนค่ะมาถึงจิตวิทยาข้อสุดท้ายแล้วคุณเคยถูกคำพูดของคนอื่นหยุดฝันไหมฉันเคยเกือบยอมแพ้เพราะเสียงวิจารณ์จนวันที่ฉันเลือกฟังใจตัวเองชีวิตฉันเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงสมัยเป็นนักบัญชีฉันเคยกังวลว่าเพื่อนร่วมงานจะคิดยังไงถ้าฉันเสนอไอเดียใหม่หรือทำอะไรที่แตกต่างในวัยเกษียณฉันเจอคำวิจารณ์หนักยิ่งกว่าเดิมแต่จิตวิทยาข้อนี้สอนฉันว่าถ้าคุณอยากไปให้ถึงฝันคุณต้องกล้าไม่แคร์เสียงภายนอกและฟังเฉพาะเสียงในใจที่บอกว่าคุณทำได้ย้อนไปตอนที่ฉันเริ่มทำสมุดแฮนด์เมดเพื่อนบ้านแถวนี้ไม่น้อยเลยที่คอยทักบางคนบอกว่าป้าจิราภาอายุขนาดนี้แล้วจะไปทำอะไรให้เหนื่อยบางคนถึงกับพูดตรงๆว่าสมุดแบบนี้ใครจะซื้อเสียเวลาเปล่าฉันยอมรับเลยค่ะว่าคำพูดพวกนั้นทำให้ใจฉันสั่นมีช่วงหนึ่งที่ฉันเกือบจะเก็บสมุดทั้งหมดใส่กล่องแล้วกลับไปรดน้ำต้นไม้เหมือนที่ทุกคนบอกแต่แล้วฉันนั่งคุยกับตัวเองถามว่าจิราภาเธออยากใช้ชีวิตที่เหลือฟังคนอื่นหรืออยากทำในสิ่งที่รักคำถามนั้นทำให้ฉันตัดสินใจฉันจะไม่แคร์คำวิจารณ์และจะทำสมุดต่อไปผลคืออะไรรู้ไหมคะสมุดแฮนด์เมดของฉันเริ่มมีคนชอบจากเพื่อนบ้านไม่กี่คนกลายเป็นร้านกาแฟสั่งไปวางขายและตอนนี้ร้านค้าออนไลน์ของฉันมีลูกค้าจากทั่วประเทศลูกค้าบางคนส่งข้อความมาบอกว่าสมุดป้าทำให้ฉันอยากจดบันทึกทุกวันส่วนคนที่เคยวิจารณ์บางคนก็กลายมาเป็นลูกค้าและบอกว่าป้าทำได้ดีกว่าที่คิดถ้าวันนั้นฉันยอมแพ้เพราะคำพูดของคนอื่นฉันคงไม่มีวันนี้วันที่ได้ทำในสิ่งที่รักและสร้างอะไรที่มีความหมายถ้าคุณรู้สึกว่าเรื่องนี้จุดไฟในใจช่วยสนับสนุนผ่านลิงก์ Buy Me a Coffee ได้เลยนะคะลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิปมันจะช่วยให้ฉันแชร์แรงบันดาลใจต่อไปลองนึกถึงคนที่เปลี่ยนโลกอย่างวอลต์ ดิสนีย์สิคะเขาเคยถูกบอกว่าไม่มีจินตนาการและถูกไล่ออกจากงานหนังสือพิมพ์แต่เขาไม่แคร์คำวิจารณ์เลยสร้างดิสนีย์แลนด์ที่ทำให้คนทั่วโลกมีความสุขหรือเลดี้กากาที่ถูกบอกว่าไม่สวยพอจะดัง
แต่เธอฟังใจตัวเองและกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลกการไม่แคร์เสียงภายนอกของพวกเขาคือพลังที่ผลักดันให้ฝันเป็นจริงสำหรับเราในวัยเกษียณการไม่แคร์เสียงภายนอกอาจเป็นการเริ่มทำอะไรที่คนอื่นมองว่าแปลกอย่างลองเรียนเต้นแม้ว่าคนจะบอกว่าวัยนี้เต้นได้เหรอลองเริ่มธุรกิจเล็กๆแม้ว่าจะมีคนบอกว่าเสี่ยงเกินไปหรือลองเขียนเรื่องราวชีวิตแม้ว่าจะกลัวว่าไม่มีใครอยากอ่านฉันอยากชวนคุณลองถามตัวเองมีอะไรที่คุณอยากทำแต่ถูกคำพูดของคนอื่นหยุดไว้คอมเมนต์บอกหน่อยนะคะว่าสิ่งนั้นคืออะไรอาจเป็นงานอดิเรกความฝันเก่าๆหรืออะไรที่คุณเคยคิดว่าถ้าไม่มีคนวิจารณ์ฉันจะทำฉันอยากเป็นกำลังใจให้คุณจิตวิทยานี้สอนฉันว่าเสียงที่สำคัญที่สุดในชีวิตคือเสียงในใจคุณไม่ใช่เสียงของเพื่อนบ้านหรือแม้แต่ครอบครัวฉันเคยเสียเวลากังวลว่าคนอื่นจะคิดยังไงแต่เมื่อฉันเลือกฟังตัวเองฉันพบความสุขที่แท้จริงคุณเคยเจอคำวิจารณ์ที่ทำให้ลังเลไหมลองแชร์ในคอมเมนต์สิคะฉันอยากรู้ว่าเราจะช่วยกันก้าวข้ามมันได้ยังไงก่อนจะไปส่วนสรุปฉันอยากให้คุณลองทำอะไรสักอย่างวันนี้ลองนึกถึงสิ่งที่คุณอยากทำแต่ถูกคำพูดของคนอื่นหยุดไว้แล้วบอกตัวเองว่าฉันจะฟังใจตัวเองอาจเป็นการเริ่มงานอดิเรกใหม่ลองสมัครคอร์สที่อยากเรียนหรือลองทำอะไรที่เคยกลัวคนจะว่าคุณไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครแค่พิสูจน์ให้ตัวเองว่าคุณกล้าทำตามฝันคุณพร้อมหรือยังที่จะไม่แคร์เสียงภายนอกลองแชร์ในคอมเมนต์นะคะว่าคุณจะเริ่มทำอะไรแล้วเรามาลุยไปด้วยกันสรุปจุดไฟฝันวัยเกษียณทุกคนค่ะเราเดินทางมาถึงจุดสุดท้ายของคลิปนี้แล้วฉันหวังว่าทั้ง5จิตวิทยาที่แชร์ไปจะจุดไฟในใจคุณเหมือนที่มันจุดไฟให้ป้าจิราภาเริ่มจากความหมกมุ่นที่ทำให้ฉันทุ่มสุดใจกับสมุดแฮนด์เมดจนกลายเป็นร้านค้าออนไลน์คิดลบเชิงสร้างสรรค์ที่เปลี่ยนปัญหาการเงินของเพื่อนๆให้กลายเป็นขับการเงินวัยเกษียณความไม่สมบูรณ์แบบที่สอนให้ฉันกล้าปล่อยสมุดออกไปแม้ว่าจะไม่แปะกด5 วินาทีที่ผลักฉันให้สมัครคอร์สออนไลน์และไม่แคร์เสียงภายนอกที่ทำให้ฉันฟังใจตัวเองและทำในสิ่งที่รักทุกจิตวิทยานี้บอกเราว่าวัยเกษียณไม่ใช่จุดจบแต่เป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ฉันอยากชวนทุกคนลองนึกถึงตัวเองในอีก5 ปีข้างหน้าคุณอยากเป็นใครอยากทำอะไรอย่าปล่อยให้คำว่าวัยนี้หรือสายเกินไปหยุดคุณลองเลือกจิตวิทยาข้อใดข้อหนึ่งที่คุณชอบอาจเป็นการหมกมุ่นกับงานอดิเรกลองแก้ปัญหาในชุมชนหรือกล้าทำอะไรโดยไม่ต้องรอให้พร้อมคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะว่าคุณจะเริ่มทำอะไรในวัยเกษียณนี้และอย่าลืมเขียนว่าพร้อมลุยเพื่อปลุกพลังในตัวคุณถ้าคลิปนี้ทำให้คุณรู้สึกอยากลองอะไรใหม่ๆช่วยสนับสนุนผ่านลิงก์ Buy Me a Coffee ได้เลยค่ะลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิปทุกการสนับสนุนเหมือนเติมพลังให้ฉันแชร์เรื่องราวดีๆต่อไปฉันอยากให้คุณจำไว้ว่าชีวิตวัยเกษียณของเรายังมีอะไรให้ค้นพบอีกเยอะคุณอาจเริ่มจากสิ่งเล็กๆอย่างปลูกผักทำอาหารหรือสร้างอะไรที่เป็นของตัวเองแต่สิ่งเล็กๆนั้นอาจนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่คุณพร้อมหรือยังที่จะจุดไฟฝันลองแชร์เป้าหมายของคุณในคอมเมนต์ฉันรอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะก่อนจากกันฉันอยากฝากไว้ว่าทุกวันนี้ฉันตื่นเช้ามาด้วยความตื่นเต้น
เพราะรู้ว่าอายุ 64 ปี ไม่ใช่ข้อจำกัด แต่เป็นโอกาสให้ฉันได้ทำอะไรใหม่ๆ ฉันอยากเห็นทุกคนในวัยเกษียณได้ใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยพลัง ลองนับถอยหลังในใจ 5 4 3 2 1 แล้วเริ่มทำอะไรสักอย่างวันนี้ คุณอาจจะแปลกใจว่าทำไมฉันไม่เริ่มเร็วกว่านี้ เอาล่ะ ถึงเวลาที่เราจะลุยไปด้วยกัน คอมเมนต์บอกนะคะว่าคุณจะจุดไฟฝันอะไร แล้วเจอกันในคลิปหน้า